ซื้อตั๋วก่อนนะคะมาซื้อกันเลยคือโซนนี้นะคะจะเป็นโซนสีเขียวนะคะถ้าเกิดทะลุฟุตคอร์ทลงไปเนี่ยก็จะเจอกับรถรางบริการฟรีนะคะมันก็จะพาวนรอบโซนสีเขียวเลยถ้าพี่เที่ยวโซนสีเขียวเสร็จแล้วเนี่ยค่อยมาเอารถแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูสัตว์กันเลยนะคะของเรานะคะสวยมากน้องเป็นตัวเล็กน่าจะเป็นแบบตัวเล็กๆนะคะทุกคนก็จะมีม้าเป็นเหมือนลูกสัตว์ต่างๆ ตามสาราเท่านั้นนะครับรถจะไม่จอดรับสายมาแล้วก็อันนี้เป็นทางว่ายน้ำ10 โมงส่วนอันนี้แพนกวิน11 โมงมีม้าน้ำ11 โมงส่วนอันนี้ทะเล10 โมงนะคะเราไปดูรถ แล้วนี่คือจุดอะไรคะคือจุดรอขึ้นฟรีอะค่ะทุกคนจะผ่าน รถนี้จะนำเที่ยวไปตามจุดต่างๆ ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ โอเค ไปกันเลย ลุย ทำได้ ไปเลย โอเค นี่คือทางขยะและการเขินวิธีการใช้กดจอดรถจอดหน้าแล้วก็ป้องกันการติดยาเพราะว่าถ้าเราเจอถังขยะมันจะสกปรกคือโปเตมัสนะคะทุกคนเราจะพาไปที่โปโปเตมัสนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นลูกรักของฮิปโปโปเตมัสแต่ตอนนี้หนูไม่เห็นฮิปโปเลยนะคะทุกคนเห็นแต่ลิงทุกคน แผนที่นะคะทุกคนตอนนี้ที่หนูอยู่ก็รู้แบบแอฟริกานะคะทุกคนในตอน10 โมงเราจะไปดูช้างอยากรู้อันนี้คือโซนยีราฟหรือว่าโซนสัตว์ต่างๆนะคะทุกคนแอฟริกาซาวาน่าlet's go
อันนี้คือโซนแอฟริกาก็คือเป็นแรดนะคะทุกคนแล้วเราจะทำเป็นแรดคล้ายๆเหมือนโกนะคะทุกคนแรดโกไปเลยคือแรดมันมีหน่อเนาะหนอนไว้เพื่อป้องกันตัวเองไม่ต่อสู้อย่ากัดมืออันนี้นะสถานีต่อไปค่ะ ต่อไปเราเจอกับลิง let's go โอเค ชมพูแล้วก็ทุกอย่างของเขานกฟลามิงโก้นะคะมันนกสีชมพูแล้วก็ลักษณะของมันจะเป็นแบบนี้ก่อนนะคะทุกคนเขาจะให้รถนะคะขับเข้ามาแต่พอสมัยนี้นะคะยุคโควิดเขาไม่ให้ขับรถเข้ามานะคะ ถ้าจะขับรถเข้ามาต้องเช่ารถกอล์ฟหรือว่ารถให้เขาที่เขาขึ้นฟรีนะคะทุกคนทางนี้ก็จะให้เราเดินเลยนะคะทุกคนเขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะรบกวนสัตว์นะคะนี่ยังขับรถได้นะคะทุกคนจะกินติมค่ะทุกคนก็จะมีที่เสนอที่เราอยู่ที่จะไปอยู่เสือนี่คือเราถึงเดินเราจะไปสิงโตสีขาวเขาไม่ให้เอามือไปเคาะนะคะทุกคน ก็เขียนเลยว่าสิงโตขาวไว้ไลออนเดี๋ยวทุกคนขอไปกินก่อนนะคะตุ่มโอ้โหเลยไม่มองหรือมองไม่เห็นจะเป็นตัวแบบนี้ทุกคนน่าจะมองเห็นนะคะนี่ไง นี่ไงลูกที่เขาคลอดมาใหม่
ของแท้อาหารนกกระตั้วดำแท้เมื่อกี้คือนกกระตั้วดำเราจะเข้าไปเดินค่ะ กรงนกใหญ่ ก็ล้างมือ ใช่ แต่เราต้องป้องกันเหยียบไปเลยจ้าเลย นกกระดอกอ่ะ มันไม่ออก นกกระดอก กินแอลกอฮอล์ เอ๊ะ ไป อ๋อมันรวมกับน้ำตกด้วย ใช่ นี่หนูมีเกียร์ บ้าง ข้างในก็จะมีนกไก่แล้วก็น้ำตกก็ลิงค่ะ ลิงเข้าไม่ได้ในนี้ ไปอยู่ตลก ป้าเอาว่านี่เดินขึ้นไปข้างบนได้ น่ะดูแป๊ะหางเขาสวยอะหางเขาเหมือนผ้าเลย อืม นกเต็มเลย เอาเลย ตอน10 โมงเราจะไปดูช้างอยากดูตัวใครเอาหน่อยช้างไหมพ่อรับเองครับ เพื่อที่จะ เอ๊ะน้ำค่ะ หน้า มีแรงแล้ว เ
เพื่อความปลอดภัยของตัวน้องเองนะครับเพราะว่าใส่แมสจะ100%นะครับแต่ว่ามีน้องที่ไม่สามารถสวมใส่แมสหน้ากากที่จะลงเล่นน้ำนะครับการพักของเราก็จะมีการนำไฟเขาเขียวนะครับมาทำความสะอาดร่างกายนะครับที่บริเวณ สือปลาเสือที่โลกทำไมที่โลกนอนสบายใจแล้วเดินดีๆเดินดีๆเดินข้างล่างเดินข้างล่างกลัว เชื่อมา2 ตัวแล้ว
ค่ะ